ทุกคนทราบไหมครับว่าที่ภาคอีสานมีสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้มีพื้นที่ใหญ่โตมหาศาลกว่า 12,000 ไร่และยังเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของภาคอีสานด้วยและที่นี่ก็คือมหาวิทยาลัยขอนแก่นหรือมข.นั่นเองสำหรับมข.นั้นเป็นมหาวิทยาลัยที่มีความเป็นธรรมชาติสูงคือมอเราอ่ะ ป่าจะเยอะมากอย่างต้นเนี้ยผมว่ามันน่าจะอยู่ตั้งแต่ก่อตั้งมอแล้วและเน้นถึงเรื่องของ sustainability อ๋อผมเพิ่งเห็นว่าเขาเข้ากับ SDG ด้วยมีความหลากหลายด้านวัฒนธรรมทั้งแบบจีนยุโรปและไทยอีสานมีการสนับสนุนกีฬาที่หลากหลายอันนี้ที่ผมบอกก่อนอันนี้ที่ผมกีฬาใช่ตรงนี้แหละรวมถึงเป็นแหล่งการวิจัยวิชาด้านเกษตรกรรมชั้นเลิศที่พัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการเกษตรของประเทศไทยอันนี้มันก็อยู่ฤดูแบบช่วงหน้าฝนเนาะถ้าข้าวปลูกในน้ำหน้าฝนในปริมาณนี้มันจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้เราจะไปชมมุมต่างๆของมข.และคุยกับศิษย์มข. 2 คนที่แม้อยู่คนละคณะแต่แชร์ความภาคภูมิใจในมหาวิทยาลัยขอนแก่นไปด้วยกันพวกเราไปทำความรู้จักกับมขอนแก่นพร้อมๆกันครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ขอต้อนรับสู่เอพิโซดหนึ่งของรายการอยู่ดีๆเนาะซึ่งวันนี้จะบอกก่อนว่าเรามาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเรามาอยู่ที่ม.ขอนแก่นโดยวันนี้เราจะมีแขกรับเชิญ2 คนที่จะเป็นคนพาเราเดินดูรอบม.ขอนแก่นเนาะคนหนึ่งก็คือโฟกัสแล้วก็ชื่อโฟกัสนะฮะอันตานะครับก็เดี๋ยวให้โฟกัสอันตาแนะนำตัวหน่อยเร็วครับสวัสดีครับคนดูทุกคนชื่อโฟกัสนะฮะเรียนอยู่ที่ม.ข.นี่แหละแล้วก็จบจากวิทยาลัยนานาชาติ KQUIC ฮะแล้วก็ผมมากับน้องสาวผมมาวันนี้ค่ะก็ชื่ออันตานะคะตอนนี้เรียนอยู่ชั้นปี 4 คณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ค่ะแล้วก็เป็นภาษาสาขาอังกฤษค่ะก็เดี๋ยววันนี้เราไปเดินดูข้างหน้ามอถูกป่ะอันนี้คือเริ่มต้นที่หน้ามอก่อนเนาะตอนนี้ผมพาคุณซันมาที่หน้าประตูมอก่อนเป็นอันดับแรกแล้วตรงนี้ก็จะมีศาลเจ้าพ่อมอดินแดงเหมือนกันฮะตรงนี้เราก็มาอยู่ที่ตรงศาลเจ้าพ่อมอดินแดงครับคุณซันตรงนี้จะเป็นเหมือนตามตำนานเล่าว่าคนที่อยากเข้ามอขอ่ะก็จะมาไหว้ศาลเจ้าพ่อมอดินแดงก่อนมาบนอะไรอย่างนี้เป็นสายมูนิดนึงใช่มีมูงั้นมาเริ่มคำถามแรกก่อนแล้วกันคือปกติเราจะถามว่าทำไมถึงเลือกคณะหนึ่งถูกไหมแต่เพราะว่าทั้งอันตากับทั้งโฟกัสเนี่ยครับก็คือคนละคณะกันถูกไหมอย่างโฟกัสก็เรียนเป็น International College ใช่ครับแต่อันตาคือเรียนเป็นมนุษยศาสตร์ถูกไหมคราวนี้จะถามรวมๆแล้วกันว่าทำไมถึงเลือกม.ขอนแก่นถ้าของผมก่อนนะคำตอบแบบเบสิกมากคือมันใกล้บ้าน คือเป็นคนขอนแก่นอยู่แล้วใช่ไหมแต่ระหว่างเราเรียนมัธยมอะฮะเราก็จะได้ยินชื่อเสียงของม.ขอนแก่นเป็นประจำอยู่แล้วมันอยู่ใกล้บ้านนะฮะตอนแรกก็อยากเข้ากรุงเทพแต่ตัดสินใจมารู้สึกว่าเรียนใกล้บ้านมันคุ้มกว่าของอันตาของอันตาจริงๆก็คล้ายๆพี่ค่ะคืออยู่มันใกล้บ้านแล้วอีกอย่างคือไม่อยากไปอยู่กรุงเทพเขาเป็นคนแบบว่าไม่ชอบความวุ่นวายเท่าไหร่ก็เลยเลือกที่แบบว่าอันนี้อยู่ใกล้บ้านแล้วก็ยังมีความซีวิไลซ์ของมันคือไม่ถึงกับแบบอยู่ไกลอะไรขนาดนั้นส่วนหนึ่งก็ตัวถ้าคุณซันไปดูในแมปของ Google Map หรือแมปในพื้นที่อีสานเนี่ยจังหวัดขอนแก่นจะอยู่ตรงกลางของภาคอีสานเลยใช่ไม่ว่าจะมาจากอุดรโคราชอุบลมันต้องมารวมตัวที่นี่มารวมกันที่นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนประตูมอฮะซึ่งข้างบนจะมีที่ถ่ายรูปได้ขึ้นไปถ่ายรูปได้ป้ายมอครับจะติดกับถนนมิตรภาพเลยเวลามีอีเวนต์อะไรคนก็จะวิ่งเข้าตรงนี้ได้เลยใช่เป็นป้ายมหาวิทยาลัยขอนแก่นถ้ามาช่วงแบบรับปริญญาตรงนี้จะคึกคักมากเพราะแบบคนมาต่อคิวถ่ายรูปกันค่ะจริงๆคือเราจะเห็นว่าแบบมข.มันกว้างมากๆใช่ไหมจริงๆตอนนี้มาใหม่ๆคือหลงทางมากๆจำทางไม่เคยได้เลยอันนี้เราอยู่อันนี้เป็นสถาบันขงจื้อเหรอตรงนี้
ตอนแรกมันเป็นระหว่างทางที่ไปคณะผมเนาะ แต่ตรงเนี้ยจะเป็นสถาบันขงชื่อครับซึ่งสอนเกี่ยวกับภาษาจีนอันนี้น่าจะเหมือนแบบเวลาครูจีนนะครับที่เขาสอนอยู่ตามโรงเรียนตามมหาลัยก็น่าจะอยู่ที่นี่กันคอนแทคที่นี่ใช่ดูจีนเลยนะเขาแบบสถาปัตยกรรมเป็นจีนเลยมีรูปปั้นด้วยผมก็เพิ่งรู้ว่าขงชื่อเป็นเหมือนแบบหลักปรัชญาของจีนของประชาชนจีนใช่รู้มาไม่นานเขาก็น่าจะสอดแทรกปรัชญาไปในภาษาเหมือนที่น้องผมเรียนหรือเปล่าตรงนี้ก็จะเป็นโซนของอาคารผมเลยครับมีป้ายด้วยตรงนี้คือถึงแล้วนี่ใช่ไหมใช่ครับอันนี้ก็ถึงคณะของเราแล้ว KKUIC ก็จะมีเนี่ยป้ายของอาจารย์แล้วก็ตรงนี้เป็นป้ายหน้าตึกอันนี้เพิ่มขึ้นมาผมก็เพิ่งเห็นตรงนี้ครับป้ายหน้าตึกตรงผมเพิ่งเห็นว่าเขาเข้ากับ SDG ด้วยเป็น Sustain โฟกัสเรื่องการน่าจะทำธุรกิจแบบรักโลกแบบที่แบบโฟกัส Sustainability มากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าครับตอนผมรับปริญญาก็มาถ่ายรูปตรงนี้แหละฟิลมอขอถ้านิยามก็คงเหมือนแคมปัสนะฮะมีหอมีที่พักมีอาหารการกินมีก็คือทุกอย่างครบอยู่ในนี้แหละใช่จริงๆเคยพูดกับเพื่อนด้วยว่าขอนแก่นนี่มอขอนี่ครบมากเกิดแก่เจ็บตายในนี้ได้เลยเกิดแก่เจ็บตายใช่เพราะเรามีโรงพยาบาลเรามีโรงแรมใช่เรามีที่เรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหลืออย่างเดียวคือวัดอะไรอย่างเงี้ยจริงๆออกไปนิดนึงก็เจอวัดนะครับเมื่อกี้ก็มีศาลเจ้าอยู่ข้างหน้าศาลเจ้าอันนี้ก็ครั้งแรกของผมที่กลับมาเยือนนะเนี่ยคลาสสิกเก่ามาเยือนบ้านตอนแรกตรงนี้ยังเป็นลานโล่งๆครับเวลาเรียนเวลามีโปรเจกต์คุยงานอะไรกันก็จะมานั่งโซนตรงนี้นั่งทำงานกันเพราะว่าตามคาเฟ่ตรงนี้เป็นเนี่ยจากป้ายน่าจะเป็นโรงอาหารของ KKU ครับอันนี้ผมเพิ่งเห็นเหมือนกันก็ว้าวแบบไม่ได้กลับมานานแล้วเพราะว่าเหมือนมขอเราด้วยพื้นที่มันกว้างครับแต่ละตึกก็จะมีพวกโรงอาหารของเขาแยกกันไม่ได้ร้านคาเฟ่นี้เนี่ยเรียนไม่จบนะครับเพราะว่ากาแฟจากนี้อยู่ในร้านกาแฟอาราบัสคาเฟ่ของ KKUIC ใช่ฮะจริงๆเราพูดว่าเป็นร้านกาแฟของเราได้ไหม แต่มันอยู่ใต้ตึกเราอะใช่มีลาวช์อันนี้ตอนผมเรียนลาวใช่ไหมตรงนี้ใช่แล้วก็เป็นป้ายคณะอันนี้ลาวช์อันนี้วิชั่นที่ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นข้างหน้าตรงโซนที่ดูแลคณะของผมทั้งคณะเลยจะอยู่โซนนี้นี่จะเป็นโลโก้ KKUIC ใช่ทางมขอครับเขาจะนับถือพระธาตุพนมใช่ที่อยู่นครพนมครับเขาก็เลยใช้เป็นสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเลยตอนผมเรียนตรงนั้นเป็นห้องสมุดของตึกนี้ก็จะมีโซนนั่งทำงานมีหนังสือให้มานั่งคุยงานกันนะครับมันเขาเปลี่ยนเป็น co-working space เป็น social space social space เหมือนเป็นแบบห้องสมุดแล้วก็มีโต๊ะประชุมตรงกลางให้คุยนัดทำงานกันที่นี่ได้แบบหลังเรียนเสร็จได้ assignment มาก็จะมานั่งคุยกันที่นี่บางกลุ่มก็จะไปที่ร้านคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยโต๊ะหูอันนี้ไม่รู้ว่าจุดประสงค์คืออะไรนะฮะแต่ว่าแบบให้นักศึกษาผ่อนคลายถ้ามีรุ่นผมก็น่าจะ entertainment ดีแล้วก็มีห้องแบบ private meeting สวยมากนี่เป็นห้องประชุมสวยมากน่าจะเป็นห้องประชุมให้แบบจองเช่ามีทีวีให้ด้วยเผื่อแบบมีพรีเซนต์มีซ้อมนัดคุยงานกันใช่เมื่อกี้เราไปดูไอ้ตัวข้างในตึกแล้วนะผมเพิ่งพามาดูตรงโครงสร้างตึกคือตึกตรงเนี้ยมันแบบมี3ตึกต่อกันก็คือตึกคณะผมน่าจะเป็นตึกนี้แหละแล้วเรามีอาคารเรียน9ชั้นนะแล้วตรงนี้เป็นตรงกลางก็คือตรงนี้แหละครับตรงโรงอาหารตรงนี้เลย
แล้วตึกนี้น่าจะใช้แบบสำหรับอำนวยความสะดวกพวกหอประชุม co-working space ตามเนี่ยมี meeting room มี co-working space แล้วก็ตึกนี้ก็จะเป็นตึกของอีกคณะหนึ่งแล้วมันมีบันไดเชื่อมกันทั้งหมดเลยใช่ก็เลยเป็นเหมือนตึกเดียวกัน ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถ คือมอเราอ่ะ ป่าจะเยอะมาก เรามีพื้นที่ที่เป็นป่าเยอะมาก ร่มรื่น มากเนี่ยถ้ามองเข้าไปแต่ถ้าคนไม่รู้เนี่ยนึกว่าอยู่ในป่าละ โอเคอันนี้เราก็มาถึงกันที่คณะครุศาสตร์ปะหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะศึกษาศาสตร์ เหมือนป้ายเขาจะบอกว่าเป็นเหมือนสถาบันวิจัย ใช่ครับเดี๋ยวถ่ายดู สำหรับอาเซียน เท่าที่รู้มาจากเพื่อนที่เรียนคณะศึกษาคือเขาก็จะเหมือนเวลามีวิจัย หรือว่ามีงานสัมมนาอะไรต่างๆเขาก็จะมาที่นี่ค่ะใช่แต่ว่าเหมือนตรงนี้จะเป็นเน้นสำหรับอาจารย์ที่ทำวิจัย ดูมีความเป็นยุโรปมากเนาะตึกดูแบบร่วมสมัยใช่ร่วมสมัยมากเลย เพราะว่าเหมือนของมขครับจะมีกิจกรรมที่เป็นของอาเซียนเยอะมีอีเวนต์วิชาการเยอะวันที่มีนิทรรศการหรือว่าเป็นอีเวนต์อะไรที่เขาจัดเพื่อให้กับครูมัธยมครูประถมอะไรครับเขาจะมาศึกษาดูงานที่นี่ขอนแก่นอ่ะจะมีหอประชุมหรือจุดอีเวนต์ประชุมมาเยอะเพราะว่าเราเป็นเหมือนหับของการเทรนนิ่งการเป็นที่ให้คนมาศึกษาดูงานก็เพิ่งเคยมาเดินแบบนี้เหมือนกันนะครั้งแรกเหมือนกัน ศิษย์เก่ามาพร้อมกับคนที่เดินทัวร์ พร้อมกันใช่ความมขมันใหญ่ด้วยแล้วก็ร้อนอ่ะเราก็เลยเน้นการเดินทางด้วยรถเป็นหลักเน้นอยู่ที่คณะเราอยู่ร้านกาแฟใช่เราเรียกว่าที่เย็นๆดีกว่าที่เย็นสบายๆนะอันนี้ก็จะเป็นศิลปะน่าจะเป็นของคณะวิศวะครับที่เขาทำไว้ตรงกลางของวงเวียนบรรยากาศในนี้ก็จะเห็นนักศึกษาแบบนั่งขับมอไซค์เดินทางกันเยอะแยะเลยคราวนี้มาถึงคณะมนุษยศาสตร์ขอเปลี่ยนธีมบ้างจากเมื่อกี้คณะช็อกโกแลตใช่ไหมใช่อยากรู้ว่าคณะมนุษยศาสตร์เนี่ยวิธีการเรียนของตอนที่อันตราเรียนนะครับปี1 2 3 4เขาเรียนอะไรกันบ้างอะคือจริงๆตอนช่วงคืออย่างที่บอกว่าเราเลือกสาขาได้ตั้งแต่แบบเราสมัครสอบใช่ไหมคะว่าเราจะเลือกแบบเป็นภาษาอะไรเป็นแบบเอกตั้งแต่เข้าปี1ใช่ไหมใช่ค่ะตั้งแต่เข้าปี1เลยอยู่เอกอิงเอกจีนหรืออะไรต่างๆก็คือเลือกได้แต่ทีนี้พอเข้ามาปี1ปี2เนี่ยช่วงปีแรกๆเราจะเรียนวิชาเหมือนกันก่อนวิชาที่เป็นคอหลักที่เราต้องเก็บหน่วยกิตนะคะมันก็จะเรียนรวมเลยแต่ก็เป็นแค่ของสาขาเอกอิงนะคะคือไม่ได้เรียนรวมกับสาขาอื่นๆแต่ทีนี้พอจบปี2แล้วเนี่ยพอขึ้นปี3อ่ะเราต้องเลือก track เขาเรียก track คือเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรเป็นโฟกัสที่นักเรียนอยากเลือกเรียนนะคะมันก็จะมีแบบ business คือ English for business อะไรอย่างนี้เป็นภาษาอังกฤษเพื่อทำธุรกิจหรือว่าจะเป็นภาษาอังกฤษเพื่อการแปลหรือว่าจะเป็นภาษาอังกฤษเพื่อการสอนคือเราก็จะแยกไปอย่างนี้ปี3คือเราจะแยกโฟกัสที่แตกต่างกันทีนี้พอปี3เราเลือกแทร็กที่แตกต่างกันออกไปแล้วอ่ะวิชาก็จะเริ่มต่างกันแล้วคือแต่ละสายก็จะเรียนไม่เหมือนกันอย่างของอันตานี่เลือกสายอะไรนะนี่เลือกสายสอนค่ะการสอนใช่ก็เหมือนเป็นครูอย่างนี้ป่ะใช่ค่ะแต่ว่าทีนี้พวกวุฒิพวกอะไรก็จะไม่ได้เหมือนศึกษาอะไรนะคะแต่ว่าเป็นการโฟกัสที่การสอนภาษาอังกฤษนี่ที่ไหนนะตอนนี้จริงๆป้ายใหญ่อยู่นู่นเอาป้ายใหญ่อยู่นั่นเหรออ๋อโอเคป้ายใหญ่อยู่นู่นใช่อันนี้น่าจะเป็นป้ายเก่าค่ะทีนี้เราก็มาถึงแล้วค่ะคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์คือ H ใช่ U S O ย่อมาจากเรียกสั้นๆhumanities humanities and social sciences ใช่ค่ะก็คือเราก็จะเรียกย่อๆกันว่า HUSO ใช่แล้วก็คณะอะไรก็ HUSO ไป HUSO ก็จะรู้ว่าคืออะไรไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นหรือเปล่าแต่คณะเราจะชอบเรียกชื่อย่อเวลาเฟรชชี่ครับรับน้องปี1เข้ามาก็จะมีแบบมันไปเชียร์ไปกีฬาแข่งขันประจำเฟรชชี่ต่างๆก็จะเรียกโคล่าฮูโซไอซีอะไรอย่างเงี้ยฮะข้างหน้าก็จะเป็น KKBS คือ
วิทยาลัยการจัดการ Business School Management น่าจะใช่ Business School ประมาณ จริงๆแล้วตรงเนี้ยไม่ใช่โรงอาหารนะจริงๆแล้วมันคือเหมือนเป็นลานการทำกิจกรรมต่างๆแต่ทีเนี้ยเหมือนตอนนี้มี construction มีก่อสร้างเขามีก่อสร้างตรงโรงอาหารค่ะเขาก็เลย ย้ายมากินตรงนี้ ใช่เขาก็เลยย้ายมาตรงนี้แทน ซึ่งมันก็เลยอาจจะดูไม่ค่อยเป็นแบบระบบอะไรขนาดนั้น เอาแล้วอย่างวันนี้อันตาไม่มีเรียนเหรอ จริงๆมีค่ะ จริงมี แต่ว่า ลาอ๋อ ใช่ นี่ลาโอเค ก็อาจจะเจอเพื่อนอยู่แถวนี้ก็ไม่แน่ โอเคนี่ก็อยู่ข้างใน co-working ตอน space นี้ นะค เรา รับ อยู่ข้างในตึกนี้แล้วค่ะ ก็คือเขาจะเรียกว่า language center ค่ะแล้วก็จะเห็นเลยว่าคือคณะเราตั้งศึกษาคณะเราจะเรียกสั้นๆว่าแบบ LC ก็คือรู้เลยว่าจะมาอยู่ตรงนี้ก็คือมันจะเป็นสถานที่ co-working space เวลามีคุยงานอะไรเงี้ยก็มาคุยกันตรงนี้ได้ หรือว่าจะมานั่งเล่นมานั่งคุยนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็จะข้างในไปดูข้างในเลยไหมคะ ได้ไปดู โอเคข้างในค่ะทีนี้จะเห็นวันนี้อาจจะคนค่อนข้างเยอะเพราะว่าอากาศร้อนคนก็จะมาอยู่ที่นี่กันทีนี้เราก็จะเห็นได้เลยว่ามีห้องประชุมเล็กๆให้แต่อันนี้คือก็แล้วแต่ใครมาก็ได้ก่อนใครมาก่อนได้ก่อนก็คือเลือกเอาห้องเอาใช่ค่ะแต่ส่วนใหญ่จะชอบเต็มส่วนใหญ่เพราะว่าเด็กจะมาทำงานเป็นห้องเป็นกลุ่มที่นี่เยอะ ใช่ไหม ใช่ค่ะจริงๆ co-working space มีข้างล่างด้วยนะคะไปดูกันตรงนี้ก็จะเป็นโซนข้างล่างที่เขาจะจัดให้แบบค่อนข้างเป็น co-working space เลยแต่ว่าจะมีห้องประชุมน้อยกว่าข้างบนแต่ว่าจะเป็นแนวห้องใหญ่กว่าแทนเป็นกรุ๊ปที่ใหญ่กว่านี่อาจจะพรีเซนต์ไอตัวที่อยู่ตรงกลางเป็นโซฟาให้นอนมันเขียนว่าเป็นฮิลโซนะคะนะก็จะเห็นว่าน่ะตรงตัวสีส้มก็คือจะเป็นตัว H ตัวเนี้ยสีเขียวเป็น U S O ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนข้างนอกที่ไม่ใช่ห้องแอร์นี่ก็เป็น co-working space เหมือนกันค่ะนี่ก็จะเห็นป้ายใหญ่ๆเลยแล้วก็อันนี้น่าจะเพิ่งมีโต๊ะปิงปองด้วยโต๊ะปิงปองอันนี้อาจจะต้องเอาไม้ปิงปองมาเองค่ะไม่มีไม้ปิงปองให้แต่ว่าก็ให้เด็กสามารถมาผ่อนคลายได้ค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น co-working space อันนี้น่าจะเหมาะกับการทำงานคนเดียวอะไรอย่างนี้อันนี้แบบโซนด้านนอกใช่ไหม ใช่ค่ะโซนด้านนอกทำงานได้ใช่ก็ส่วนใหญ่คนจะมาใช้หน้าหนาวด้วยเพราะว่าตรงนี้มันร้อนมขฮะเราก็จะเจอต้นไม้เยอะอย่างที่เราขับรถผ่านเมื่อกี้อย่างต้นเนี้ยผมว่ามันน่าจะอยู่ตั้งแต่ก่อตั้งมันแบบใหญ่มากอันนี้เทียบกับตัวผมอะไซส์ประมาณนี้โอบไม่หมดว่าเราจะเปลี่ยนมาคุยเรื่องกิจกรรมในมขบ้าง ครับเนาะเพราะมขก็ขึ้นชื่อว่าเป็นแบบมหาลัยที่มีวัฒนธรรมมีประเพณีค่อนข้างเยอะเนาะอยากให้แบบโฟกัสกับอันตาลองเล่าว่าแบบเฮ้ยมีวัฒนธรรมประเพณีหรือว่าแบบกิจกรรมนักเรียนอะไรที่น่าสนใจของมขบ้างคือจริงๆแล้วมขเนี่ยมีกิจกรรมเยอะมากระหว่างปีค่ะที่แบบที่เขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นแต่ละปีที่เด่นๆก็จะมีอาร์ตเลนใช่ค่ะเป็นเขาจะจัดทุกปีเป็นการเหมือนเอาให้นักศึกษาของคณะศิลปศาสตร์เลยค่ะเขามาโชว์พวกสครับเจอร์ที่เขาทำภาพวาดอะไรเงี้ยเอามาขายหรือว่าจะเป็นเขาเรียกกิฟต์ช็อปเล็กๆอะไรเงี้ยที่เขาทำแล้วเอานักศึกษาเอามาขายเขาจะขายตรงที่สะพานขาวค่ะทุกปีสะพานขาวใช่สะพานขาวสะพานขาวคืออะไรอะสะพานขาวจริงๆมีตำนานด้วยนะคืออันนี้คือคนที่จะมาเรียนมข.ส่วนใหญ่ก็จะรู้กันก็คือสะพานขาวจะมีตำนานว่าแบบถ้าเราอยากเข้ามข.หรือว่าเราอยากขอพรอะไรให้กั้นหายใจแล้วขับรถจนกว่าจะไปสุดสะพานให้กั้นหายใจห้ามหายใจแล้วมันยาวมากว่ะก็ยาวอยู่แล้วโอเคมีอาร์ตเลนใช่ไหมใช่ค่ะมีอาร์ตเลนแล้วก็ถ้าจะเป็นใหญ่ๆเลยก็จะเป็นงานลอยกระทงอะไรเงี้ยงานลอยกระทงใช่ที่เขาจะจัดแบบใหญ่เลยแบบที่อันนี้คือคนจากแทบทุกที่ในขอนแก่นเข้ามาเที่ยวกันแล้วก็จะมีงานเกษตรงานเกษตรงานเกษตรอีสานงานเกษตรอีสานที่อันนี้คือใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเขาจัดเมื่อไหร่นะอันนี้เขาจะจัดช่วงต้นปีช่วงอากาศดีๆใช่ไหมใช่ช่วงอากาศดีๆช่วงนั้นลานเกษตรก็จะมีปลูกดอกไม้ปลูกอะไรสวยๆคนก็จะมาเที่ยวกันเยอะตอนนี้เราจะแนะนำอะไรดีตอนนี้เราอยู่ที่ไหนตอนนี้เรามาที่ตอนนี้เราอยู่ที่เขาเรียกว่าตึกคอมเพล็กซ์ครับเป็นเหมือนศูนย์รวมพวกร้านอาหารเป็น
เป็นแคนทีนเป็นโรงอาหารใหญ่สุดของมอ ซึ่งมีร้านอาหารให้เลือกเยอะครับแล้วก็มีพวกแบบร้านตัดผมร้านถ่ายเอกสารบริการอื่นๆนะครับจะใช้ตรงนี้เป็นหลัก ตรงนี้คือร้านอาหารเยอะมากนะมีรอ ใช่ บ ค ห รั ม บ ดเลย ใช่โรงร้านอาหารตรงนี้เป็นให้เลือกราคาดีครับราคาเป็นมิตรต่อนักศึกษา มีธนาคารอะไรเต็มไปหมดก็คือเหมือนเป็นศูนย์รวมที่จะสามารถอำนวยความสะดวกให้นักศึกษามากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะโดยที่นักศึกษาจะได้ไม่ต้องออกไปข้างนอกมอเลยอะไรอย่างนี้เพราะว่าเมื่อก่อนธนาคารก็อาจจะอยู่ในห้างหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ทีนี้เขาก็เอามารวมไว้ที่นี่ ก็เป็นข้างหน้าของตัว KKU Complex นะครับที่มีพวกธนาคารศูนย์ของกินข้ามไปก็จะเป็นหอสมุดเลย มันก็สะดวกดีครับเพราะว่าตรงจุดเนี้ยจะเป็นจุดบัสสต็อปของ Shuttle Bus อันนี้ข้ามมาเป็นห้องสมุดใช่ไหมครับ ใช่ครับมาเป็นห้องสมุดตึกสารสนเทศคือทางมข.เราจะมีการแบบสอบคอมทุกคนที่มาเรียนที่เนี่ยจะต้องสอบวัดความรู้การใช้คอมพิวเตอร์พื้นฐานให้ผ่านเราก็จะมาสอบที่นี่นี่มีคนเพิ่งสอบไปค่ะเขาต้องสอบคอมเพื่อยื่นจบสอบคอมกับภาษาอังกฤษเพื่อยื่นจบคือสอบพวกอะไรพวกแบบ Microsoft Word ใช่ พว วิธีการใช้ Excel อะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะคือมีทั้งแบบทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติทฤษฎีก็จะถามแบบเบสิกคอมพิวเตอร์ทั่วไปส่วนปฏิบัติก็จะเป็นใช้ Word ใช้ Excel อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ทำตามโจทย์เราเข้าไปข้างในได้ไปครับไปตรงนี้ก็จะมีตัดอีเวนต์เล็กๆครับผมตอนเรียนปี 1ผมก็ได้เรียนอาคารนี้นะใช่มาใช้อาคารเรียนนี้เวลาพวกแบบของนิเทศมีจัดอีเวนต์ถ่ายรูปอะไรกันเขาก็จะมาถ่ายตรงนี้กันนี่สัญลักษณ์มข.นี่อันนี้จะเป็นรูปของกิจกรรม Freshie ที่พูดถึงเขาก็จะปิดสนามกีฬาลานกีฬาใช่แล้วก็มีการโชว์พาเหรดใช่ไหมอันนี้ก็เนี่ยเป็นบรรยากาศตรงวงเวียนนี่จะเป็นคณะแพทย์อันนี้จะเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์มันแบบมิวเซียม Science Park Science Museum ก็จะอยู่ตรงนี้ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ต่างๆของมหาลัยที่เขามาวาดใช่อันนี้ตึกที่เราไปมาอันนี้คือเป็นคณะศึกษาศาสตร์ใช่นี่ไงงานเราเนี่ยธงที่พูดถึงงานใหญ่ใช่ค่ะอันนี้คือเขาก็จะจัดเป็นงานทั้งสายของถนนเส้นบึงสีฐานเลยก็จะยาวๆไปเลยค่ะแล้วก็มีกิจกรรมให้เยอะแยะมีฟู้ดทรัคอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่ในห้องสมุดค่ะมอขอนแก่นเนาะใช่ตึกนี้ก็จะมีหลายชั้นประมาณ6ชั้นซึ่งส่วนใหญ่ชั้นนี้ก็เนี่ยจะมีห้องอันนี้คือเหมือนเป็นคล้ายๆ co-working space อีกแล้ว play and learn ใช่แต่จริงๆเหมือนเพลย์กราวด์สำหรับเด็กเลยใช่ค่ะคือตรงนี้เขาจะมีบอร์ดเกมมีอะไรให้มาเล่นด้วยสามารถมาเล่นเกมได้คืออีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกว่าขอนแก่นของเราจะมีการขุดพบซากไดโนเสาร์ฟอสซิลไดโนเสาร์ซึ่งในห้องสมุดเนี่ยจะมีลายทางเป็นเท้าไดโนเสาร์ที่เราดูไปก็คือน่าจะเป็นโซนเก่าของแบบตั้งแต่สมัยมีไลบรารีใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็จะเป็นฝั่งนั้นจะเป็นโซนที่เขารีโนเวทใหม่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เขาสร้างใหม่ค่ะนี่จะเป็น co-working space แบบตรงนี้ดูโมเดิร์นมากเลยอ่ะใช่เข้าไปดูโซน co-working space ก็จะมีโซนที่เป็นโต๊ะที่สามารถนั่งเป็นกลุ่มได้แล้วก็เป็นโซนที่ค่อนข้างสร้างกั้นขึ้นมาเป็น private ขึ้นมาหน่อยอันนี้เราก็มาถึงที่สนามกีฬาของมอขอนแก่นเนาะอันนี้เป็นศูนย์กีฬาทั้งหลายมีสระว่ายน้ำตรงนี้แล้วก็มีเหมือนสนามเปตองข้างหน้าแล้วข้างหลังสนามฟุตบอลใหญ่จะเป็นพวกสนามบาสสนามฟุตซอลข้างหลังใช่แล้วเขามีทำเป็นแบบเป็นตาข่ายอะไรกั้นอย่างดีเลยตรงนี้จะเป็นสนามกีฬากลางนะคนชอบมาถ่ายรูปตรงนี้นะตรงนี้สวยดีนะใช่แบบถ่ายรูปชุดเฟรชชี่ถ่ายรูปชุดจบอะไรเงี้ยอันนี้ที่ผมบอกก่อนอันนี้ที่ผมกีฬาใช่ตรงนี้แหละวิ่งตรงนี้เลยใช่ไหมโอ้โหตอนแรกแบบฟิตมากแบบตอนสตาร์ทปุ๊บมาถึงตรงนี้เริ่มแบบหอมแล้ว
เราก็อยู่กันที่เป็นลานเกษตรลาน ใช่ เกษ ค ต รั ร บ ของมอขอนแก่นเนาะ โดยรวม อ่า ค่อนข้างกว้างฮะก็เลยแบบพาไปดูไม่ครบ แล้วตอนกลางคืนนี้น่าจะคึกคักมากเย็น กลาง ๆปะ คืนคึกคักมากใช่แล้วตรงมีแปลงหนึ่งอ่ะเขาเหมือนเป็นการทดลองเปิดไฟ LED ให้กับต้นไม้ อ๋อ ใช่ตอนกลางคืน อ่า ตรงนี้ก็เลยจะเป็นเหมือนแปลงเกษตรเรืองแสงเลย อืม ถ้าขับมากลางคืนอ่ะจะมีแบบเป็นไฟเรียงอยู่ตรงส่วนเพาะเลยครับนี่มีแปลงนาข้าวจำลอง ไม่รู้จำลองหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะของจริงแหละ แต่เขาน่าจะทดลองการปลูกอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงแบบเพาะปลูกข้าว อันนี้มันก็อยู่ฤดูแบบช่วงหน้าฝนเนาะก็จะเป็นช่วงที่เขาทดลองว่าถ้าข้าวปลูกในน้ำหน้าฝนในปริมาณนี้ มันจะเป็นยังไง แล้วก็จะมีพวกโรงเพาะปลูกที่เขาต้องกางมุ้งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทดลองตรงนี้เลย โซนนี้ก็จะเป็นบริเวณของคณะเกษตร ต้นไม้พวกเนี้ยจริงๆก็น่าจะอยู่ในโรงเพาะปลูกพวกนี้แหละ โอเค แต่เขาน่าจะออกมาโดนแดดใช่ หลักๆก็จะเป็นฝั่งเนี้ยครับจะเป็นเหมือนตลาดเล็กๆของคณะเกษตรที่เขามีพวกแบบต้นไม้ขายอุปกรณ์การกระทำเกษตรอะไรอย่างเงี้ยรวมไปถึงพื้นที่กว้างๆตรงนี้เลยฮะที่เขาใช้ในการแบบทดสอบการปลูกทำแปลงทำนาทำฟาร์มเขาก็จะวิจัยกันตรงนี้ ค่ะแล้วจริงๆ ตรงนี้ก็คือเหมือนเคยพูดเล่นๆกับเพื่อนว่าแบบพื้นที่ของคณะเกษตรนี่น่าจะกินพื้นที่ของมอไปแล้วครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย คือเป็นเจ้าของ ใช้ ค พื้ ณะ น เก ที่ ษ เย ตร อะ เป็นเจ้าของอะไรเงี้ย พื้นที่เยอะ ใช่ใช้พื้นที่เยอะ คราวนี้มาลองคุยเรื่องการใช้ชีวิตในขอนแก่น ครับ หรือในมขโดยรวมแล้วกันเนาะสำหรับเด็กที่อาจจะอยากมาเรียนมขแต่แบบอาจจะไม่ได้อยู่ขอนแก่นสมมตินะมากรุงเทพมาจากกรุงเทพที่อื่นเนี่ยเขามีหอพักหรือมีพักให้ไหม มีค่ะจริงๆมอขอคือ ก็จะมีหอนอกเหมือนปกติเลย แล้วก็จะมีหอในด้วย ซึ่งหอในก็จะมีหอในที่มอขอพอไว้ให้ ก็จะเป็นพวกหอในหญิงหอในชายก็แยกออกมา แล้วก็จะเป็นหอเอกชนที่อยู่ภายใต้มอขอที่จะเป็นหอที่อยู่ในมอเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ใช่หอที่ไม่ใช่หอใน หอยเตอร์ หออินเตอร์ เรียกว่าหอยเตอร์ ก็คือเด็ก ใช่ เด็กนานาชาติเหรอเด็กต่างชาติปะ ไม่ค่ะ คือจริงๆ ใครก็ได้ เอาใครก็ได้มาเรียนมาอยู่ ชื่อ หออินเตอร์เฉย ใช่ใช่เฉยๆเพราะว่ามีความหรูกว่าหอในอื่นๆ อะไรประมาณนั้น ครับอย่างที่บอกไปก่อนนั้นเนี่ยว่าคณะศิลปกรรมเขาก็จะมีการโชว์พวกอาร์ตเวิร์กพวกเครื่องปั้นดินเผาอะไรต่างๆ ซึ่งตอนแรกเราพูดไปใช่ไหมว่าที่เนี่ยเรียกว่ามอดินแดงนี่อาร์ตเวิร์กก็เอามาจากดินแดงของที่นี่แหละฮะเพื่อไปทำพวกอาร์ตเวิร์กพวกเครื่องปั้นดินเผาก็จะเป็นจุดเด่นของที่นี่เลย และเราก็จะมีพวกจุดแบบเนี้ยพวกเขาเรียกอะไรงานอาร์ตประดับอยู่ อยู่รอบมหาลัย ใช่ก็ส่งเสริมความเป็นศิลปินให้กับนักศึกษา เดี๋ยวขอถามเรื่องงานนิดนึงได้ไหม ได้ อยากรู้ว่าปกติอย่างของอันตาคือจบเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะมีหลากหลายสายใช่ปะ ใช่ค่ะ คนส่วนใหญ่จบไปจะไปทำงานอะไรกันบ้างอะครับ คือส่วนใหญ่ที่เห็นแบบเหมือนไปฝึกงานอะไรอย่างเงี้ย อ่า เขาก็จะไปฝั่งสายการบินเลยที่แบบ อ่า ทำงานที่ ground อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ค่ะ ทำไมเป็นมนุษยศาสตร์เป็นสายการบินนะ ก็ด้วยความที่เหมือนแบบเขาเน้นภาษาใช่ไหมคะเรียนภาษาอังกฤษแล้วทีเนี้ยส่วนใหญ่เขาก็จะไปทำงานที่ส่วนใหญ่ใช้ภาษาอังกฤษเลย แล้วสายการบินต้องใช้ภาษาอังกฤษคนเจอคนต่างชา ใช่ ติ งาน ground ที่แบบเป็นเช็คอินอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะทำแล้วก็จะมีฝั่งโรงแรมก็มี ส่วนใหญ่คนที่เรียน business ส่วนใหญ่ก็จะไปทำงานโรงแรมอะไรเงี้ยค่ะส่วนงานแปลก็อาจจะมีคนที่แบบไปเป็นล่ามบ้าง เป็นล่ามเป็นครูมีไหม ใช่มี เป็ เป็น น ค ค รู รู ใช่ไหม ก็มีค่ะ อ่า เหมือนสาย teaching ก็อาจจะไปเป็นครูกัน ใช่ ของ IC อ่ะคือเราก็รู้จักเพื่อนตั้งแต่เข้ามาใหม่ๆเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกของเจ้าของธุรกิจคนที่มีธุรกิจอยู่แล้วเขาแบบทางบ้านอยากให้มาสานต่อธุรกิจอะไรเงี้ย ก็ไปทำธุรกิจที่บ้าน ใช่จบมาก็จะมีคนที่ไปรับธุรกิจต่อที่บ้านหรือว่ามีทุนจากที่บ้านมาสร้างธุรกิจใหม่บางส่วนก็ไปทำงานแบบพวกบริษัทใหญ่ๆอย่างเช่นแบบ CP อะไรอย่างเงี้ยครับใช่เข้ากรุงเทพเลย ก็คือคนที่เข้ากรุงเทพก็เยอะเนาะถูกไหม ใช่ครับคนเข้ากรุงเทพบางคนก็มีไปทำงานกับเป็นสายการบินต่างชาติก็มีใช่เพราะว่าแบบเราได้ใช้ภาษาเยอะอยู่แล้วแล้วก็มีอีกสายหนึ่งคือเรียนจบปุ๊บเรียนโทต่อเพื่อเป็นอาจารย์ของคณะเลยใช่ เรียนโทต่อก็จะเรียนที่นี่ป่ะหรือเรียนที่อื่น เรียนที่นี่เลยครับ อ๋อ เรียนที่คณะ เรียนที่นี่เลยเหรอ ผมใช่เรียนต่อเฉพาะสายเลยทำวิจัยอะไรอย่างเงี้ยใช่จะเป็นสายนั้น เพราะว่าคณะเราก็จะมีวิจัยเรื่องแบบ
พฤติกรรมมนุษย์พฤติกรรมการบริโภคอะไรเยอะใช่ของอีสานอะไรอย่างเงี้ยนี่เรามาถึงจุดเด่นของมหาลัยขอนแก่นแล้วถูกไหมใช่ค่ะอันนี้คือเหมือนเป็นหออะไรครับหอประชุมกลางที่ใหญ่ที่สุดในมอค่ะก็คือจะมีกิจกรรมใหญ่ๆอะไรก็จะมาจัดที่นี่เช่นกิจกรรมรับใบปริญญาบัตรเขาก็จะมาจัดที่นี่เหมือนกันค่ะใช่แล้วอันนี้ก็จะอาจจะมีอีเวนต์บางอีเวนต์ที่เขาจะมาเช่าหอประชุมเพื่อสร้างอีเวนต์ค่ะเช่นหนังสืองานหนังสืองานสัปดาห์หนังสืออะไรเงี้ยใช่นี่เพิ่งจัดไปใช่แล้วก็มีงานพวกแบบเอ็กซ์โปหรือโอท็อปอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะมาเช่าตรงนี้มีสองชั้นนะครับคือชั้นล่างบางทีเขาจัดเป็นอีเวนต์แยกกับอีเวนต์ข้างบนใช่หรือจัดร่วมกันก็มีใช่ซึ่งข้างบนจะเป็นฟิลเหมือนแบบเทเตอร์มีชั้นของเก้าอี้นั่งก็คือไปนั่งดูการชมการแสดงได้ใช่ส่วนข้างล่างเป็นเหมือนฮอลล์พื้นที่กว้างๆให้เขาจัดอีเวนต์ใช่โอเคก็ขอบคุณมากนะครับอันตากับโฟกัสวันนี้ก็เดินรอบมหาลัยขอนแก่นซึ่งร้อนมากแต่ยังดีตอนนี้เริ่มมีเมฆแล้ว ก็เหงื่อออกกันเยอะมากก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง UDD แล้วก็ฝากช่องของโฟกัสด้วยเนาะครับที่กำลังเริ่มทำครับเป็นชื่อตอนนี้มี IG ครับชื่อว่า Life Matters นิยามคือเพราะชีวิตมีความหมายครับเราเลยอยากให้ความสำคัญกับการใช้ชีวิตครับคอนเทนต์ประมาณไหนเป็นช่องเกี่ยวกับเคล็ดลับเทคนิคการสร้าง productivity การใช้ชีวิตให้มีคุณภาพครับผมเองก็เป็นคนที่ทดลองใช้กับตัวเองแล้วก็เอาไปแบ่งปันในช่องนี้อนาคตเราก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับการใช้ AI ในการพัฒนาชีวิตครับโอเคได้ครับฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย